สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะมากันต่อครับกับเจ้าปาเจโร่สปอร์ตนะครับวันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะพอดีช่างสถิตเอาไปลองหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแบบไหนสภาพเป็นแบบไหนแล้วไปดูกันครับนี่นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะเครื่องก็ปกติแล้วนะฮะแล้วก็ตัวต่างๆคิ้วยังไม่ได้ใส่นะครับเอาไปวิ่งลองก็ถอดออกเดี๋ยวสีเป็นรอยว้าต่างๆแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอารถไปตั้งศูนย์นะเอาไปตั้งศูนย์แล้วก็วิ่งรันระหว่างวิ่งไปตั้งศูนย์เนี่ยก็ทดสอบลองอะไรต่างๆนะครับลองก่อนว่าเบรกเบิกเป็นยังไงเพราะช่างสถิตลองไปแล้วรอบนึงนะครับผมก็ต้องลองอีกรอบนึงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ตั้งศูนย์เลยดีกว่าไปกันครับครับผมตอนนี้ก็ขับมาเทสนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตั้งศูนย์เลยนะครับคันนี้นะครับปาเจโร่สปอร์ตนะครับนี่เป็นยังไงไฟหน้าปั่นหายแล้วนะครับแก้อาการเรียบร้อยไม่ต้องไปถึงศูนย์นะฮะทำไปทำมาหายนะครับ มันน่าจะเป็นรันแบบให้มันเขาเรียกอะไรล่ะสตาร์ทตอนแรกยังเออร์เลอร์หน่อยนะครับพอวิ่งรันวิ่งอะไรหลายรอบแล้วคอมพิวเตอร์หากันเจอนะครับแต่เราก็หากันเจอไฟหายหมดเลยตอนนี้เหลือไฟแอร์แบ็กนะครับเพราะว่ายังไม่ใส่นะครับแอร์แบ็กอยู่นี่นะฮะนี่แอร์แบ็กอยู่นี่เรายังไม่ใส่นะครับเพราะว่าเราต้องไปตั้งศูนย์ก่อนเนาะตอนนี้ชนหนักมานะครับตั้งศูนย์พอตั้งศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงอู่ก็มาใส่นะครับเนาะเดี๋ยวไอ้พวกลานคอพวกเฟืองอะไรมันจะขาดนะครับบางทีน้องๆอยู่ที่ร้านเขาไม่เข้าใจในการใส่การถอดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็กันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนตอนนี้วิ่งปกตินะ80 90อัตราเร่งอัตราทดอะไรดีปกติหมดเลยนะผมก็ทดสอบลองนะครับชกหลังคงเครงหน่อยนะเพราะว่าน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับชกอัพหลังนะแต่ความนิ่มก็โอเคนะครับแต่เป็นโครงยังไงไม่รู้ด้านหลังนะครับแต่ด้านหน้านี่เฟิร์มนะด้านหน้านี่เฟิร์มนอกเหนือจากนั้นก็คือว่ายางก็ต้องเป๊ะด้วยนะครับยางก็ต้องดีด้วยไม่ใช่เอายางปีเก่าๆมาใส่แล้วดอกแข็งๆเนี่ยมันก็เบรกไม่ค่อยอยู่แล้วการก่อโค้งก็ไม่ค่อยเวิร์กนะครับแต่ตอนนี้โดยรวมเสียงเสริงด้านหน้าไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะระบบเกียร์โอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับไปตั้งศูนย์เสร็จแล้วผมลองทดสอบระบบเกียร์โฟอีกทีหนึ่งว่ามันเข้าได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็วิ่งนะครับความเร็วอยู่ที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดเนาะแล้วอัดดูนะฮะผมกำลังอัดนะครับขึ้นเร็วเหมือนกันนะความเร็วเท่ากับปกติที่ทุกคนใช้กันนะครับบอกไม่ได้เดี๋ยวโดนกฎหมาย นะความร้อนอยู่ครึ่งไม่มีปัญหานะครับนะโอเคผ่านนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ร้าน C Service นะครับร้านตั้งศูนย์ไปกันครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงร้าน C Service แล้วนะครับเจ้าปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ก็เดี๋ยวตั้งศูนย์นะตั้งศูนย์เสร็จก็เดี๋ยวเอาไปเก็บงานที่อู่นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะได้ส่งมอบนะวันนี้ก็วันที่4มิถุนายนวันศุกร์นะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรวันพรุ่งนี้ถ้าเก็บงานจบก็ส่งงานวันจันทร์ได้แต่ถ้าผิดพลาดนิดๆหน่อยๆอิเล็กทรอนิกส์นิดๆหน่อยๆครับก็น่าจะไม่เกินวันพุธหน้านะครับในการส่งมอบลูกค้านะครับตอนนี้ก็ในการทดสอบช่วงล่างสเต็ปสุดท้ายแล้วนะครับก็คือมาตั้งศูนย์นะหลังจากนั้นก็คือเป็นพวกบอดี้แล้วก็ระบบไฟอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับช่างเดี๋ยวให้ช่างสถิตเขาไล่กันอีกทีนึงเนาะไปเดี๋ยวเราดูขั้นตอนการตั้งศูนย์กันนะครับของร้าน C Service กันนะครับอันนี้ครับก็มาขึ้นลิฟต์นะครับตรวจสอบช่วงล่างก่อนนะครับก่อนที่จะตั้งศูนย์นะเปลี่ยนโชว์สัก4ตัวน่าจะมันนะคันนี้ ยุอย่างเดียวเรา ครับก็เช็คดูลูกหมากกันชักนะครับลูกปืนล้อนะครับด้านหน้าก่อนที่จะตั้งศูนย์นะครับว่ามันแน่นไหมถ้าแน่นก็คือตั้งศูนย์ได้นะครับตั้งศูนย์ได้โอ
แน่นเปี้ยแน่นเปี้ยในการจะก่อนที่จะตั้งศูนย์นะครับออกเอารถไปเทสก็คือขึ้นลิฟต์อะไรต่างๆนี่นะฮะแล้วก็ย้ำล้อนะครับย้ำรถล้อทุกตัวนะครับใช้ประแจปอนนะครับใช้บล็อกปอนนะในการย้ำทั้ง4ล้อนะครับให้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เช็คลมยางเมื่อกี้ก็เช็คไปแล้วนะครับให้ได้เท่ากันอย่างค่ากำหน้านี่ผมก็ให้32หลังผมเอา30มาตรฐานของผมนะแล้วแต่ลูกค้าถ้ามันย้วยเกินไปก็เติมแข็งขึ้นแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแต่ว่าผมเติมไว้เป็นค่ากลางขนาดนี้ก่อนนะแล้วก็ลูกค้าขับไม่ได้ฟิลยังไงก็ค่อยไปปล่อยออกหรือไปเติมเข้าก็แล้วกันนะครับตอนนี้ไปแล้วนะฮะเอาค่ามาโอ้ไม่เยอะนะครับยังมีเขียวให้เห็นอยู่นะครับไม่ได้แดงหมดใช่ได้ใช่ได้โอ้หลังๆมาแต่ช่างผมรู้สึกจะเป๊ะนะนะฮะก็โอเคนะครับกันนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วคัสซีมันโดนไม่ค่อยเยอะนะครับโดนแค่ด้านบนนะถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวเราตั้งศูนย์กันสักแป๊บนึงนะครับตอนนี้ก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปวิ่งลองวิ่งเทสอีกสักเที่ยว2เที่ยวนะครับเที่ยวนึงถ้าผ่านก็คือจบแล้วนะครับในการตั้งศูนย์นะร้านตั้งศูนย์ก็สบายใจนะครับถ้าเราดัดคัสซีดัดโครงอะไรให้มันเป๊ะอะไรเงี้ยมันก็ง่ายนะครับมันก็ง่ายนะยางก็ไม่กินไม่อะไรนะครับประมาณนี้นะครับกำลังไล่ย้ำน็อตกระลากนะฮะประมาณนี้แหละนะจ๊ะครับตอนนี้ก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับออกจากร้านซีเซอร์วิสนะครับมาเส้นที่อู่ผมแล้วนะตอนนี้ก็ศูนย์ตรงเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมหลบรถนะครับหลบรถเนี่ยฮะศูนย์วิ่งตรงปกตินะครับทีนี้เดี๋ยวทดสอบนะครับเครื่องยนต์นะครับก็เข็นเต็มที่นะครับผมทั้งเหยียบทั้งกระแทกทั้งอะไรก็ปกติดีนะครับไม่มีปัญหานี่ฮะเข้าโค้งซอกแซกโอเคนะครับตั้งศูนย์แล้วก็รถนิ่งขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เติมลมยางแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะรู้สึกกระด้างนิดนึงนะฮะแต่ถ้านั้นใดต้องให้เจ้าของรถฟิลลมยางนี่ก็จะแล้วแต่เจ้าของรถเลยนะครับแต่ว่าผมจะทำเป็นค่ากลางไปก่อนเนาะว่ามันแบบไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปลองระบบขับ4นะครับอยู่ในซอยหลังอู่นะที่เป็นทางลุกลังหน่อยนะครับแล้วก็รถไม่มีนะครับตอนนี้ก็ทดสอบระบบขับ4นะฮะมาในทางคอนกรีตตัวนี้เป็น4ไฮธรรมดานะครับเป็น4 full time นะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแรก select นะครับมี4 full time 4 HLC นะครับแล้วก็4 part time เนาะเป็น4โลนะครับตอนนี้นี่ครับเห็นไฟขวามือไม่ขอหน้าปัดก็ยิงเป็น4แล้วนะครับ4 เมตรก็ปกตินะฮะข้อดีของมิตซูก็คือมี4 full time เนาะ4 full time ค่ายอื่นไม่มีนะครับเป็นเส้นทางที่ผมใช้ทดลองหลุมเหลิมฟังเสียงนะครับอย่างคลิปหลายคลิปผมก็เอามาลองเส้นนี้แหละครับลูกค้าเกือบทุกคันนะครับที่เป็นชนหนักก็จะลองระบบทางคอนกรีตทางลูกรังทางหลุมบ่ออะไรอย่างเงี้ยฮะไฟก็เข้าเร็วนะครับเข้าเร็วพอใส่ขับ4ไปครับนิ่งขึ้นเยอะเลยนะฮะนิ่งขึ้นเยอะเลยภายในอาจจะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ โชคเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับตอนนี้โชคไม่ได้เปลี่ยนนะฮะโชคยังเป็นโชคเดิมอยู่เริ่มหมดอายุละนะครับอาจจะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าโชคอัพเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานของเขานะครับถ้าผมจะไม่ผิดก็ผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะน่าจะประมาณ40,000-50,000 โลประมาณนี้นะครับก็ได้อายุเขาละคือเค้นสุดๆแล้วเนาะ
ชกเดิมโรงงานนะฮะนี่ทดสอบหลุมนะครับแล้วก็ทดสอบระบบขับ4นะต่อมาก็เดี๋ยวลอง 4H นะครับ 4HLC ดันขึ้นมาเหรอไม่ได้ก็ต้องเข้า N นะครับ 4HLC ล็อกเผากลางนะครับดูซิว่าเขาจะล็อกไหมนะครับยังกระพริบอยู่นะฮะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูนะครับบางทีมันไม่เข้าก็ถอยหลังนะฮะถอยหลังเข้าแล้วนะครับพวกนี้มันเป็นระบบไฟฟ้านะฮะอาจจะเข้าช้าหน่อยนะครับโค้งๆนิดหนึ่งนะฮะ 4HLC 4 High Full Part Time เนี้ยต้องเข้าเกียร์ N นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ 4HLC นะครับล็อกเรียบร้อยระบบขับ4ใช้งานได้ปกตินะครับโชคแข็งหน่อยนะฮะโชคสปริงเนี่ยส่วนมากมีอายุการใช้งานนะครับก็ต้องไม่ใช่ใช้ยันลูกบวชเลยก็ไม่ถูกต้องนะครับบ้านเราส่วนมากจะเป็นใช้ยันลูกบวชนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นประเทศนอกเขาจะมีอายุการใช้งานของเขานะครับทุกอย่างนี่มันมีการเคลื่อนที่ครับมันมีอายุการใช้งานอยู่แล้วอย่างชกอัพเลยทำงานหนักนะมันก็มีอายุการใช้งานของเขาเนาะแต่ว่าถามว่าไม่เปลี่ยนเลยได้ไหมมันก็ใช้งานได้ครับมันก็ไม่มีปัญหาก็ฝืนขึ้นไปนะแต่จริงๆแล้วตามหลักก็มีอายุเนาะมีอายุควรเปลี่ยนนะครับควรเปลี่ยนประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้ทดสอบระบบนะครับขับ4เนาะขับ4นะฮะก็ถือว่าโอเคนะไม่มีปัญหานะครับระบบขับ4ทั้ง4โล4 High แต่ระบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะครับเพราะเป็นระบบไฟฟ้านะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนระบบเกียร์ก่อนนะครับให้ลงมา4เหมือนเดิมแล้วก็มา2นะครับเป็นขับ2ธรรมดานะครับเป็นขับ2แล้วครับในการทดสอบก็โอเคนะโอเคช่วงล่างลมยางแข็งหน่อยนะครับแล้วก็ช็อคอัพก็แข็งหน่อยนะครับถือว่าเปลี่ยนโชค4ต้นนี้ก็จบเลยนะคันนี้สวยเลยนะครับเชียร์ลูกค้าอย่างเดียวเชียร์ลูกค้าอย่างเดียวเลยนะผมมากก็คือว่าทำทีเดียวให้มันจบครับมันจะได้เป็นสมรรถนะที่ดีขึ้นนะผมก็บอกอย่างนี้นะครับนี่นะฮะช่วงล่างโอเคแล้วครับตอนนี้ลองหลุมลองบ่อนะครับมันเป็นหลุมนะเนี่ยเห็นไหมใช้เป็นหลุมเลยนะครับทดสอบผ่านนะตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะจะลองขึ้นเนินข้อต่อตรงทางคอนกรีตให้ดูนะครับโอเคนะครับโอเคข้างหลังไม่ดีไม่เด้งนะฮะก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปอู่กันดีกว่าครับครับผมตอนนี้ก็วันที่9 มิถุนายนนะครับหลังจากที่ไปเทสกันวันนั้นนะฮะจากต้นคลิปเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็ใส่แหลกหลังคานะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เก็บกำลังขัดสีนะฮะนี่ภายในเครื่องหยอกเครื่องยนต์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับโลโก้เดี๋ยวติดที่หลังนะครับกำลังปั่นสีปั่นเงาดึงชักเงาขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะส่งมอบนะวันนี้วันที่29วันที่9 มิถุนายนส่งมอบวันที่10นะครับลูกค้ามารับวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะก็เดี๋ยวเร่งกันตอนคืนเลยให้มันเสร็จทีเดียวนะครับวันนี้ทั้งวันเลยไล่เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวจุกลูกน้องใส่
จุกเขาเรียกอะไรฉีดน้ำฝนไฟหน้านะครับไฟหน้าไอตัวขาล็อกมอเตอร์มันหักโอ้โหงานงอกเลยทีนี้เอาไปเอามาโทรสั่ง00ก็เลยซิกแซกหาของให้พอดีมีพอดีครับก็เลยใส่ไปก็เลยเขาเรียกว่าจะค้างลูกค้าไว้ทีนี้ไม่เป็นไรนะครับก็ได้ละเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับนะภายในไล่ดูฟอร์ดูฝุ่นกันนะครับคันนี้ลูกค้าใส่แหลกหลังคาเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่จอ Android เพิ่มนะฮะนี่ใส่ Android นะครับใส่ Android ว้าแรมเลยนะจอเดิมมันลำบากนะในการใช้สมัยนี้เป็นจอ Android เลยจบเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้นี่ก็คือแต่ว่าเอาคงลักษณะไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับถอดมันก็โบยังไงไม่รู้ก็เลยเอาไว้อย่างนี้แหละแล้วก็เอาตัวนี้ไว้นะครับใส่ตัวนี้ใหม่ยกจอตัวนี้ออกจอเก่ามันอยู่นี่นะครับจอเก่าเขาอยู่นี่จอเก่าตัวนี้มันไม่มีหน้าที่อะไรนะครับแค่เป็นจอแสดงผลเฉยๆนะครับตัวประมวลผลอยู่นี่หมดเลยนะก็จะกลับมาใช้ของเดิมก็แค่สายแจ็คเจ็บของจอตัวนี้ผมไม่ได้ถอดออกนะครับของจอติดรถมาผมไม่ได้ถอดออกก็แค่ถอดจอ Android ออกแล้วก็เสียบแจ็คเดิมเข้าก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับนะก็เน้นคืออยากเดิมใส่เดิมได้นะครับไม่มีปัญหานะตอนนี้ไล่ดูฟองดูฝุ่นทำความสะอาดกันนะครับนี่สวยงามละนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเท่ากับเสร็จเรียบร้อย 100% นะคันนี้วิ่งลองทั้งวันนะยังไงก็คร่าวๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถนะครับมารับรถก็ส่งมอบนะครับคันนี้มาไกลมาจากขอนแก่นนะครับเมืองแก่นนครนะวิ่งไกลมานะครับเดินทางมาลูกค้าไม่เคยมาดูเลยนะ ดูผ่าน YouTube กับอัปเดตผ่านไลน์นะครับผ่านไลน์แค่นั้นเองนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับแล้วก็สำหรับเจ้าปาเจโร่สปอร์ตกันละกันนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเสร็จ 100% แล้วนะครับเหลือส่งมอบแค่นั้นเองลูกค้ามารับวันพรุ่งนี้เช้าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ผู้ชมดูนะครับยังไงก็อย่าลืมชมรถคันต่อๆไปกันละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย